การเดินจงกรมการนั่งสมาธิไม่ใช่ตัวที่ทำให้หลุดพ้นแต่การรู้ทันการเกิดดับของรูปของนามขณะเดินจงกรมและนั่งสมาธิต่างหากที่พาให้หลุดพ้นได้สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนั่นก็คือการเดินจงกรมการนั่งสมาธิไม่ใช่ตัวที่ทำให้หลุดพ้นได้แต่ตัวที่ทำให้หลุดพ้นได้นั้นก็คือตัวที่รู้การเกิดดับของรูปของนามขณะเดินจงกรมและนั่งสมาธินั่นเองหลายคนเข้าใจว่าถ้าเรานั่งสมาธิได้นานๆเดินจงกรมได้วันละหลายชั่วโมงเราจะหลุดพ้นได้เองโดยอัตโนมัติแต่ตามหลักของพระพุทธศาสนาโดยคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงชี้ชัดว่าความหลุดพ้นเกิดจากปัญญาไม่ใช่เกิดจากอิริยาบถการเดินจงกรมไม่ใช่ความหลุดพ้นการนั่งสมาธิไม่ใช่ความหลุดพ้นสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือเป็นเหมือนห้องเรียนแต่คนที่จะสอบผ่านได้คือคนที่เข้าใจบทเรียนและบทเรียนคืออะไรบทเรียนคือความจริงของรูปและนามหรือที่เรียกว่ากายกับใจร่างกายนี้คือรูปความรู้สึกความคิดอารมณ์ความจำความปรุงแต่งคือนามในชีวิตประจำวันเราไม่ได้เห็นรูปเป็นรูปไม่ได้เห็นนามเป็นนามแต่เราเห็นเป็นเราตลอดเวลาโกรธเราบอกว่าฉันโกรธเวลาเจ็บเราบอกว่าฉันเจ็บเวลาเดินเราบอกว่าฉันเดินแต่ถ้าเราฝึกสติจนมีสติเข้มแข็งแล้วจริงๆจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ฉันมีเพียงความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วก็ดับความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับอาการปวดเกิดขึ้นแล้วก็ดับนี่แหละคือจุดสำคัญเวลาเราเดินจงกรมยกเท้าเคลื่อนเท้าวางเท้าถ้าเดินไปคิดเรื่องงานคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตแม้จะเดินทั้งชั่วโมงก็ยังไม่ได้เห็นความจริงแต่ถ้าเดินแล้วรู้ว่าขณะนี้มีความตึงขณะนี้มีการเคลื่อนไหวขณะนี้มีความรู้สึกที่ฝ่าเท้าแล้วเห็นว่าความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตรงนั้นต่างหากที่ปัญญาเริ่มทำงานการนั่งสมาธิก็เช่นกันบางคนภูมิใจว่านั่งได้1 ชั่วโมงโดยไม่ขยับแต่ตลอด1 ชั่วโมงใจล่องลอยไปทั่วโลกแบบนั้นคือกายนั่งแต่ใจไม่รู้แต่ถ้านั่งแล้วรู้ว่ามีลมหายใจเข้ามีลมหายใจออกบางช่วงสงบบางช่วงฟุ้งซ่านแล้วเห็นว่าความฟุ้งซ่านก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับความสงบก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับตรงนี้เองที่เริ่มเห็นไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนนี่คือหัวใจของการปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ไม่ใช่ให้เราเพียงแค่ทำท่าทางแต่ให้เรารู้ตามความเป็นจริงลองนึกภาพง่ายๆมีคน2 คนเดินจงกรมพร้อมกันคนแรกเดินด้วยความเคร่งเครียดคิดว่าฉันต้องดีขึ้นต้องสงบต้องบรรลุอีกคนเดินแบบรู้สึกตัวรู้ว่าตอนนี้มีความอยากตอนนี้มีความคาดหวังตอนนี้มีความหงุดหงิดคนที่2กำลังเห็นนามตามความเป็นจริงใครกำลังเข้าใกล้ความหลุดพ้นมากกว่ากันคำตอบชัดเจนมากเพราะความหลุดพ้นไม่ได้เกิดจากการบังคับจิตให้สงบแต่เกิดจากการรู้ทันว่าแม้ความอยากสงบก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วดับเมื่อใดที่เราเห็นการเกิดดับชัดขึ้นเรื่อยๆใจจะค่อยๆ คลายการยึดถือจากฉันกำลังโกรธจะกลายเป็นมีความโกรธเกิดขึ้นจากฉันปวดจะกลายเป็นมีอาการปวดกำลังปรากฏเพียงแค่นี้โลกภายในจะเปลี่ยนทันทีความทุกข์ลดลงเพราะตัวตนเบาบางลงและเมื่อเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆปัญญาจะสรุปเองว่าทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างควบคุมไม่ได้ทุกอย่างไม่ใช่เรานี่แหละคือทางออกจากทุกข์ดังนั้นอย่าเพียงแค่ทำสมาธิแต่จงมีสติรู้ขณะทำสมาธิอย่าเพียงแค่เดินจงกรมแต่จงมีสติรู้ขณะเดินจงกรม
ให้ทุกก้าวเป็นการเห็นความจริงให้ทุกลมหายใจเป็นการเรียนรู้ไตรลักษณ์และที่สำคัญไม่ใช่แค่ตอนอยู่ในห้องปฏิบัติธรรมแต่ในชีวิตประจำวันตอนพูดตอนทำงานตอนโกรธตอนดีใจถ้าเรารู้การเกิดดับของรูปนามได้นั่นคือการปฏิบัติที่แท้จริงความหลุดพ้นไม่ใช่เรื่องลึกลับไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่มันอยู่ตรงขณะนี้อยู่ตรงความรู้สึกที่กำลังเกิดอยู่ตรงความคิดที่กำลังปรากฏคำถามคือเราจะเลือกแค่ทำท่าทางหรือจะเลือกเห็นความจริงขอฝากไว้ให้ทุกท่านลองพิจารณาคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าลองเดินจงกรมสัก10 นาทีไม่ต้องหวังผลไม่ต้องกดดันแค่ตั้งใจดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายมีอะไรเกิดขึ้นในใจแล้วดูว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนคุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นตัวเราแท้จริงแล้วเป็นเพียงกระแสของรูปและนามที่เกิดแล้วก็ดับไปเท่านั้นเองและเมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยๆหนทางสู่ความหลุดพ้นจะไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแต่จะกลายเป็นเรื่องของการรู้จริงเห็นจริงด้วยตนเองขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการปฏิบัติและค่อยๆเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกสติทีละก้าวทีละลมหายใจขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ